สวัสดีค่ะวันนี้มาแปลกนิดนึงนะคะไม่เหมือนกับทุกๆวิดีโอที่ผ่านมาขอเปลี่ยนสตูดิโอในการถ่ายทำหน่อยก็เพิ่งได้ไอเดียขึ้นมาว่าทุกๆวันเนี่ยฝ้ายจะต้องใช้เวลาประมาณ40นาทีขับรถไปทำงานแล้วมันก็เป็น40นาทีที่เราทำอะไรไม่ได้เนาะก็เสียดายเวลาตรงนี้ปกติก็จะฟังเพลงบ้างหรือไม่ก็ดาวน์โหลดพวก audio book พวกนี้มาฟังนะคะจนมันทำมาเยอะมากเราเริ่มไม่รู้จะฟังอะไรแล้ว ฟังมาเยอะแล้วพูดบ้างดีกว่าก็เลยตัดสินใจว่าเรามาทำวิดีโอเอนเตอร์เทนท่านผู้ชมกันดีกว่าคือไม่รู้จะเอนเตอร์เทนได้หรือเปล่านะแต่อย่างน้อยที่สุดไปก็รู้สึกว่าไปเอนเตอร์เทนตัวเองได้อะ ระหว่างไปทำงานนะแต่ก็ยังจะขอคงคอนเซปต์เดิมนะคะซึ่งก็คือยังเป็นบุ๊กเวิร์มอยู่ก็เราจะเอาหนังสือขึ้นมาพูดคุยแบ่งปันกันทุกเช้าก่อนไปทำงานวันละสักประมาณ5นาที10นาทีเนาะก็พยายามจะทำให้ได้ทุกวันแล้วก็เอาความรู้ดีๆของหนังสือเนี่ยมาแบ่งปันกันทุกวันทีนี้วันนี้ขอประเดิมเลิกงามยามดีนะคะด้วยหนังสือเล่มหนึ่งที่มีคนใจดีให้ยืมมานะคะชื่อว่า Genius ทางอารมณ์เล่มนี้เขียนโดยคุณแคทรีนนะคะก็เจ้าของหนังสือเขาก็บอกว่าให้ยืมแต่ไม่รู้เขาจะรู้หรือเปล่านะว่าเขาจะไม่ได้คืนแล้ว ยึดคืออย่าพลาดอะไรให้ไปยืมอะไรนี่จริงๆไม่คืนยึดเลยแล้วก็จริงๆเราก็ชอบหนังสือแนวนี้อยู่แล้วอย่างที่บอกกับทุกวิดีโอนะคะว่าฝ้ายเป็นคนที่สนใจหนังสือแนวจิตวิทยาอยู่แล้วหนังสือเล่มนี้ก็ชื่อเรื่องมาก็น่าสนใจมากๆเจ้าของหนังสือที่ให้ยืมมาเขาก็บอกว่าเขาอ่านจบแล้วก็พับหน้าที่เขาสนใจพับปุ่มหนังสือเอาไว้ก็คือเผื่อฝ้ายเวลาอ่านจะได้เหมือนกับมี reference ว่าเนี่ยหน้านี้มันมีอะไรน่าสนใจอยู่นะเราก็ตื่นเต้นมากพอมาเปิดอ่านดูคือโดนพับมุมเกือบทุกหน้าไง เอามันน่าสนใจเกือบทุกหน้าแล้วก็บอกมันขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอมาเปิดอ่านจริงๆเราก็แบบเราเข้าใจละว่าทำไมถึงต้องพับมุมเยอะขนาดนี้ในขณะที่บางหน้าที่ไม่โดนพับไปอ่านไปไฟก็ตื่นเต้นของไฟก็ตรงนี้ไฟก็สนใจก็พับด้วยสรุปแล้วหนังสือ200กว่าหน้าโดนพับมุมหมดเลย ทุกหน้าไม่พับดีกว่าไหมanyway แต่ว่าจริงๆแล้วยังอ่านได้ไม่เยอะนะคะเพิ่งจะได้มา 3-4 วันแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งจะได้เริ่มอ่านเมื่อวานนี้ก็อ่านไปได้ประมาณ 5-60 หน้าแล้วก็ชอบจริงๆชอบมากๆชอบสไตล์การเขียนของคุณแคทนะคะเป็นเหมือนกับเป็นการเล่าเรื่องให้ฟังชิลๆเนื้อหาง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไรมากแต่น่าสนใจทีเดียวขอยกเรื่องหนึ่งขึ้นมานะคะสั้นๆในวิดีโอนี้ก็คือว่าคุณแคทพูดถึงว่าเราจะมีความฉลาดทางอารมณ์แล้วเราจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองและคนในสังคมได้อย่างมีความสุขได้ยังไงสิ่งที่สำคัญที่อยากที่จะให้โฟกัสในหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือว่าการอยู่กับคนในสังคมอย่างมีความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากที่จะได้อยู่แล้วแต่คนหนึ่งที่เราอยู่ด้วยตลอดเวลาทั้งชีวิตและใช้เวลาด้วยเยอะที่สุดก็คือตัวของเราเองตื่นเต้นมากยังอ่านไม่ถึงตรงนั้นแต่ว่าคุณแคทก็ได้เขียนเอาไว้เหมือนกันว่าแล้วเราจะอยู่กับตัวเองยังไงล่ะให้มันมีความสุขได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราก็อ่านถึงตรงนั้นแล้วจะมาแชร์ให้ฟังแต่ตอนนี้ขอพูดถึงการที่เราจะอยู่กับคนรอบตัวในสังคมเนี่ยให้มีความสุขได้ยังไงมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ไฟชอบเป็นพิเศษนะคะคุณแคทเขียนเอาไว้ว่าคนเราเนี่ยจะมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดคนเข้ามาในชีวิตเราได้เนี่ยเนื่องจากว่าหนึ่งในเหตุผลหนึ่งใน characteristic บุคลิกหรือว่าความคิดของคนเราเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆการที่เป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้คนรอบตัวของเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่น่าเข้าหาแล้วก็มีเสน่ห์แล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ถูกแบ็คนะคะถูกซัพพอร์ตโดยการทำงานหลักการทำงานของสมองแล้วก็หลักวิวัฒนาการทางธรรมชาติว่าคนเราโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยสมองของคนเราเนี่ยไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงไม่ชอบความไม่แน่นอนเราจะรู้สึกกลัวเราจะรู้สึกวิตกกังวลกับการที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์อะไรของเรารอบตัวได้เลยความไม่แน่นอนเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งในชีวิตมนุษย์นะคะที่น่ากลัวที่สุดฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคนรอบตัวที่เรารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเขาเชื่อในสิ่งที่เขาทำแล้วเขาก็ทำมันอย่างเต็มที่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าคนคนนี้โหยแบบฮอตอะเราอยากอยู่ใกล้เราอยากเข้าหาเขามีผู้นำหลายๆคนนะคะในหนังสือที่คุณแคทยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างเช่นมาร์ติน ลูเทอร์ คิงหรือไม่ก็มหาตมะคันธีที่คนเหล่านี้มีภ
passion หรือว่ามีเป้าหมายอย่างชัดเจนมากๆจนทำให้มีคนที่ติดตามเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นคนสำคัญในโลกนี้นะที่พลิกเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ต่างๆได้น่าสนใจทีนี้ยังมีอีกหลายกระบวนการหลายวิธีการหนังสือเล่มนี้ไฟชอบมากในการเขียนนะคะคุณแคทได้แบ่งอธิบายออกมาเป็นหัวข้อย่อยๆที่พอดูแล้วเนี่ยเราตามได้เราเข้าใจง่ายๆเขาบอกว่าเราจะทำยังไงล่ะให้เรามีความสุขกับคนในสังคมได้ง่ายขึ้นมีแค่3ขั้นตอนง่ายๆเองขั้นตอนแรกคือ find the star find your star หรือว่าการหาดาวหาจุดมุ่งหมายของเราให้เจออันที่2คือbuild your ship หรือว่าการต่อเรือนะคะแล้วอันที่3ก็คือsail to your destination หรือว่าก็ล่องเรือไปให้ถึงจุดมุ่งหมายซึ่งจริงๆก็บอกว่ายังอ่านไม่จบเพิ่งจะอ่านได้แค่นิดเดียวแต่ว่าจะทยอยอ่านวันละนิดวันละหน่อยทุกๆวันแล้วไฟก็จะเอาเรื่องราวพวกนี้มาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ฟังทุกๆวันนะเช้าๆอย่างนี้ขับรถไปทำงานได้นั่งคุยเมาท์มอยกับตัวเอง ไม่รู้เหมือนกันว่าคนรอบข้างเวลาขับรถเขาหันมามองในกระจกไปเราเห็นไปแบบนั่งคุยนั่งยิ้มอยู่กับตัวเองเขาจะรู้สึกยังไงแคร์ไหมไม่แคร์แล้วสนใจเขาทำไม ก็นั่นแหละก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่จะลองทำดูก็จะทำสักประมาณสัก5-6 นาทีจะได้ไม่น่าเบื่อมากนะแล้วยังไงอย่าลืมติดตามกันนะคะในวิดีโอเก่าๆก็ตามเข้าไปดูกันได้ในYouTube Channel Bookworm Tell Story ของฝ้ายนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจใน Facebook Bookworm Tell Story นะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันเรื่อยๆยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะมีความสุขกับวันทำงานทุกคนค่ะบ๊ายบาย